หญิงกำพร้ากับชายจงอางต่อมาไม่นานหลังจากที่แก้วใช้เวลาในป่ามากขึ้นกับนาคินความเปลี่ยนแปลงก็เริ่มปรากฏชัดเจนจนคนในหมู่บ้านสังเกตได้จากหญิงสาวร่างผอมบางใบหน้าหม่นหมองและดวงตาอ่อนล้าที่เคยชินตาตอนนี้แก้วดูสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดผิวพรรณที่เคยซีดกลับมีเลือดฝาดดวงตาที่เคยวูบไหวด้วยความหวาดกลัวตอนนี้กลับส่องประกายอย่างสงบสิ่งที่เปลี่ยนยิ่งกว่านั้นคือหัวใจของนางความหนักอึ้งที่เคยแบกไว้กลับเบาลงจนแก้วเริ่มมองเห็นความทุกข์คนอื่นอย่างชัดขึ้นทุกครั้งที่เข้าไปในป่านาคินมักสอนให้นางรู้จักต้นไม้สมุนไพรและผลไม้หายากที่มีสรรพคุณรักษาโรคทั้งยังบอกวิธีเก็บอย่างไม่ทำลายผืนป่าบางครั้งเขาจะชี้ให้ดูรอยเท้าสัตว์หรือทางน้ำลับที่พาไปยังแหล่งพืชสมุนไพรที่คนทั่วไปไม่รู้จักบางครั้งเขาจะมอบผลไม้ป่าที่หอมหวานแต่หาได้ยากให้แก้วนำกลับไปกินแก้วจึงเริ่มกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมสิ่งของเล็กๆน้อยๆทุกครั้งบางวันเป็นสมุนไพรแก้ไข้บางวันเป็นรากไม้ช่วยเด็กขาดสารอาหารบางวันเป็นลูกไม้ป่าที่เด็กๆไม่เคยได้กินเพราะมันหายากยิ่งกว่าเงินทองเด็กๆเริ่มวิ่งเข้ามาหานางทุกครั้งที่เห็นกลับจากป่าเด็กบางคนเอ่ยถามว่าพี่แก้ววันนี้ได้หินสีแปลกๆไหมมีลูกไม้หวานๆไหมแก้วหัวเราะเบาๆแล้วลูบหัวพวกเขาอย่างเอ็นดูทุกครั้งที่นางยิ้มภาพของนาคินที่ยืนมองนางอยู่ในป่าจะลอยเข้ามาสายตาอบอุ่นที่คอยบอกนางเสมอว่าความอ่อนโยนนั้นไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือพลังที่ทำให้ผู้อื่นพึ่งพาได้ไม่นานนักชาวบ้านที่เคยคิดว่าแก้วเป็นเพียงเด็กกำพร้าไร้ค่าก็เริ่มสังเกตว่านางขยันกว่าเดิมนางช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนและนางมีความรู้เรื่องป่าที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนบางครั้งมีชาวบ้านเจ็บป่วยแก้วก็มักจะนำสมุนไพรที่เหมือนรู้เวลาพอดีมาทำยาให้บางครั้งมีแม่เฒ่าลูกหลานไม่อยู่แก้วก็ช่วยหาฟืนหาน้ำให้บางครั้งเด็กเล็กหิวโซนางก็นำผลไม้ป่าที่ปลอดภัยมาแบ่งให้ชาวบ้านเริ่มเอ่ยถึงแก้วว่าเด็กคนนี้ใจดีเหลือเกินเหมือนมีพระป่าคุ้มครองเลยนะเสียงซุบซิบเปลี่ยนไปจากคำที่เคยดูถูกเป็นคำเอ็นดูอบอุ่นและชื่นชมแม้แก้วจะไม่เคยบอกว่าใครเป็นคนสอนแต่ในใจนางรู้ดีว่าถ้าไม่มีนาคินอยู่เคียงข้างในป่าทุกวันนางก็คงไม่อาจลุกขึ้นมามีชีวิตใหม่เช่นนี้ได้บางค่ำคืนหลังช่วยชาวบ้านเสร็จแก้วจะกลับเข้าป่าเดินไปหานาคินที่รออยู่ริมลำธารเขามักยิ้มกว้างเมื่อเห็นนางมาเหมือนยินดีทุกครั้งที่เห็นนางเข้มแข็งขึ้นแก้วเล่าให้เขาฟังถึงเด็กที่ได้กินลูกไม้ป่าแล้วยิ้มเล่าถึงตายายที่อาการดีขึ้นจากสมุนไพรและเล่าถึงชาวบ้านที่เริ่มพูดดีกับนางมากขึ้นนาคินยิ้มเงียบๆดวงตาสะท้อนความภูมิใจลึกซึ้งกว่าใครในโลกแล้วกล่าวว่าเพราะเจ้ามีหัวใจที่อ่อนโยนความดีจึงงอกงามทุกที่ที่เจ้าไปแก้วฟังแล้วหน้าแดงรู้สึกว่าชีวิตที่เคยว่างเปล่าของตนมาแสนนานตอนนี้เหมือนมีแสงอบอุ่นคอยโอบล้อมอยู่เสมอและนางรู้ดีว่าแสงนั้นกำเนิดขึ้นจากชายผู้หนึ่งในป่าชายผู้เป็นทั้งเพื่อนพี่เลี้ยงผู้ปกป้องและบางทีอาจจะเป็นมากกว่านั้นก็ได้แต่แล้ววันหนึ่งหลังจากข่าวเรื่องความเมตตาและความขยันขันแข็งของแก้วแพร่ไปทั่วหมู่บ้านเสียงชื่นชมที่ดังอยู่เงียบๆก็เริ่มถูกแทนที่ด้วยเสียงซุบซิบที่ฟังดูไม่น่าไว้วางใจข้าวของที่นางเอามามันหายากเกินไปนะเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างแก้วจะรู้ได้ยังไงว่าในป่ามีสมุนไพรอะไรบ้างหรือว่านางได้รับความช่วยเหลือจากอะไรบางอย่างอยู่คำถามเริ่มก่อตัวขึ้นในใจชาวบ้านและไม่นานนักเหตุการณ์หนึ่งก็ทำให้กระแสความสงสัยนั้นลุกลามเป็นไฟเมื่อวันหนึ่งเช้าตรู่ขณะที่หมอกยังลอยอ้อยอิงอยู่เหนือยอดหญ้าชาวบ้านชายวัยกลางคนคนหนึ่ง
ตั้งใจจะเข้าป่าไปหาฟืนเขาเดินลัดเลาะตามเส้นทางเก่าที่ใช้ประจำแต่ระหว่างเดินเลียบเชิงเขากลับเห็นภาพที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นหญิงสาวในชุดส่อมซ้อคือแก้วกำลังเดินเคียงข้างชายหนุ่มแปลกหน้ารูปงามไม่ใช่แค่เดินเคียงกันแต่คุยกันอย่างสนิทสนมคล้ายรู้จักกันมานานชายคนนั้นแต่งตัวผิดจากในหมู่บ้านโดยสิ้นเชิงดวงตาดำสนิทสะท้อนแสงราวกับน้ำกลางคืนการก้าวเดินของเขาเบาและเงียบอย่างน่าประหลาดใจเหมือนคนที่อยู่ในป่าได้โดยไม่ทำให้ใบไม้ไหวชายคนนั้นยืนตะลึงอยู่หลังต้นไม้ใหญ่หัวใจเขาเต้นรัวเพราะภาพที่เห็นมันผิดธรรมชาติเกินไปเมื่อเขากลับถึงหมู่บ้านเสียงซุบซิบก็ยิ่งดังขึ้นเป็น2 เท่าชายแปลกหน้าอยู่ในป่าลึกเหรอหรือว่าจะเป็นผีป่าที่ปลอมตัวเป็นคนถ้าเคยได้ยินนะพวกโจรป่าก็ชอบล่อลวงเด็กสาวมาเป็นเหยื่อหรือไม่ก็อาจเป็นอสูรแปลงกายคำพูดแต่ละคำเหมือนหินที่ถูกโยนลงน้ำทำให้แผ่วเคลื่อนความระแวงพุ่งกระเพื่อมจากไม่กี่คนกลายเป็นทั้งหมู่บ้านแม้แก้วจะยังไม่ได้ทำอะไรผิดแต่สายตาชาวบ้านที่มองมาหานางในตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจากความเอ็นดูกลายเป็นความหวั่นใจจากความชื่นชมกลายเป็นความเฝ้าระวังบางคนเริ่มกลัวว่าสมุนไพรที่นางนำมาอาจไม่ใช่ของที่ควรแตะต้องผลไม้ที่นางให้เด็กๆอาจถูกส่งมาจากสิ่งลึกลับที่อยู่ในป่าความใจดีของนางอาจมีบางอย่างแอบซ่อนอยู่เสียงกระซิบยามค่ำคืนดังมาจนเด็กๆยังได้ยินบางคนกลัวจนนั่งกอดเข่าอยู่ในบ้านแม่เริ่มดึงลูกกลับเข้าบ้านเร็วขึ้นผู้ชายหลายคนเริ่มรวมกลุ่มไปคุยกันที่ศาลาใต้ต้นไทรใหญ่ลมในหมู่บ้านเริ่มพัดแปลกไปอบอวลด้วยความกลัวที่ไร้รูปร่างแม้แก้วพยายามยิ้มเหมือนเดิมแต่ลึกๆนางรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่เริ่มแทรกซึมเข้ามาในชีวิตแววตาของผู้คนในหมู่บ้านเปลี่ยนไปเหมือนกำลังรอให้ความลับบางอย่างถูกเปิดเผยและยิ่มวันต่อมาเมื่อแก้วเดินเข้าป่าเพื่อไปหานาคินแก้มนางสั่นไหวเบาๆเพราะรู้ดีว่าความผูกพันของทั้งสองเริ่มถูกสายตาคนทั่วหมู่บ้านจับตามองแล้วต่อมาไม่นานคืนหนึ่งที่ลมพัดหวิวผ่านยอดไม้ราวกับผืนป่ากระซิบคำเตือนบางอย่างชาวบ้านกลับหลงลืมความดีนั้นไปจนหมดสิ้นทันใดนั้นเสียงหมาเห่าหอนดังสั่นไปทั่วหมู่บ้านตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของผู้คนกลุ่มโจรหลายคนบุกเข้ามาจากทางป่าลึกอีกฟากภูเขาทั้งคบเพลิงและอาวุธครบมือพวกมันแต่งกายด้วยเสื้อขาดรุ่งริงใบหน้าเต็มไปด้วยความดุร้ายดวงตาของพวกมันวาวโรจน์เหมือนสัตว์ป่าที่ถูกกดขี่จนไร้ความเมตตาเอาทรัพย์มาใครขัดขืนฆ่าให้หมดเสียงคำรามของโจรดังปะปนกับเสียงร้องไห้กระท่อมหลายหลังถูกแยกกระเด็นข้าวของถูกปล้นอย่างไร้ปราณีหญิงและเด็กต้องกอดกันร้องไห้ชายหนุ่มหลายคนพยายามต่อสู้ก็ถูกฟาดล้มไฟจากคบเพลิงถูกโยนใส่หลังคาบ้านเรือนไปทั่วจนควันดำทะมึนลอยขึ้นฟ้าหมู่บ้านที่เคยสงบเงียบแปรเปลี่ยนเป็นนรกเพลิงในยามค่ำคืนพวกโจรปล้นทุกสิ่งที่มีค่าและเมื่อได้ทรัพย์พอใจแล้วพวกมันก็จุดไฟอีกครั้งก่อนจะหนีหายกลับเข้าไปในป่าลึกอย่างรวดเร็วราวกับรู้เส้นทางเป็นอย่างดีเหลือทิ้งไว้เพียงเศษซากบ้านเรือนที่ไหม้เกรียมเสียงร้องไห้คร่ำครวญและหัวใจชาวบ้านที่แตกสลายเมื่อแก้วกลับมาจากป่าในรุ่งเช้านางพบว่าทั้งหมู่บ้านอยู่ในสภาพยับเยินควันยังลอยออกจากซากไม้เด็กๆร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวชายหนุ่มหลายคนบาดเจ็บและผู้เฒ่าผู้แก่บางคนยังนั่งตัวสั่นอยู่หน้าบ้านที่กลายเป็นเพียงเท่าฐานแต่ทันทีที่ชาวบ้านเห็นแก้วทุกสายตากลับหันมาที่นางพร้อมความโกรธแค้นนางกลับมาแล้วล้อมกระท่อมของมันไว้เสียงตะโกนดังสนั่นไปทั่วลานชาวบ้านหลายสิบคนพากันล้อมกระท่อมเล็กๆของแก้วแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาโกรธยิ่งกว่าเดิม
คือกระท่อมของแก้วเพียงหลังเดียวที่ไม่ถูกแตะต้องแม้แต่น้อยไม่มีรอยโจรไม่มีรอยไฟแม้แต่ฝุ่นเขม่าก็ไม่มีเหมือนพวกโจรหลบเลี่ยงกระท่อมนั้นโดยตั้งใจกระท่อมนางไม่โดนปล้นเลยสักนิดแสดงว่านางร่วมมือกับโจรแก้วตกใจจนหน้าถอดสีรีบสายหน้าพลางร้องบอกเสียงสั่นไม่นะไม่ใช่ข้าไม่เคยรู้เห็นกับโจรเลยข้าไม่เคยคิดทำลายหมู่บ้านข้าแค่ช่วยคนในป่าช่วยใครหนึ่งในชาวบ้านตะโกนขึ้นกำไม้หน้าสั่นชายแปลกหน้าที่เดินกับเจ้าในป่าใช่หรือไม่แก้วลังเลเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็สูดหายใจลึกตัดสินใจพูดความจริงนางเล่าเรื่องที่เคยช่วยงูจงอางบาดเจ็บในป่าเล่าเรื่องชายผู้พิทักษ์ป่าที่แท้จริงเล่าเรื่องที่เขาหลุดพ้นจากคำสาปและใช้ชีวิตปกป้องผืนป่าทั้งบอกเขาไม่ใช่โจรไม่ใช่พูดผีแต่เป็นผู้ดูแลป่าที่มีเมตตาน้ำตาคลอในดวงตาแก้วขณะที่อธิบายหวังว่าคนในหมู่บ้านที่นางรักจะเชื่อใจแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือเสียงหัวเราะเยาะและเสียงสบถงูจงอางกลายเป็นคนงั้นเหรอนางพูดเพ้อเจ้อที่แท้คบคนป่าลึกลับนี่เองนางเป็นตัวซวยนำอัปมงคลมาให้หมู่บ้านขับไล่นางออกไปเสียงดังกระหึ่มไปทั่วลานหนึ่งคำไล่ตามอีกคำเหมือนหาฝนหินที่ทุ่มใส่หัวใจของแก้วไม่หยุดแก้วพยายามยกมือไหว้วิงวอนทั้งน้ำตาแต่ไม่มีใครฟังบางคนขว้างก้อนดินเข้ามาบางคนด่าทอบางคนกระทั่งจับแขนแก้วลากออกมาจากหน้ากระท่อมออกไปหมู่บ้านนี้ไม่ต้อนรับเจ้าอีกต่อไปไปอยู่กับคนป่าของเจ้าในป่านู่นเสียงร้องไห้ของแก้วดังปะปนกับเสียงโกรธของชาวบ้านที่เคยเอ็นดูนางเมื่อไม่นานมานี้เองและสุดท้ายแก้วถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านที่ครั้งหนึ่งคือบ้านเกิดที่นางเคยรักมากที่สุดเหลือเพียงความเจ็บปวดและเส้นทางสู่ป่าลึกที่นางไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครได้อีกนอกจากเขาผู้พิทักษ์ป่าเพียงคนเดียวที่เชื่อในนางแก้วพาตัวเองวิ่งลึกเข้าไปในป่าหลังถูกขับไล่หัวใจสั่นระทึกน้ำตาไหลเป็นสายนางไม่หันหลังกลับเสียงโกรธเกรี้ยวของชาวบ้านยังคงดังก้องอยู่ในหัวเหมือนเสียงฟ้าร้องกลางใจเมื่อวิ่งจนเหนื่อยล้าแก้วพบว่าตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์อ่อนๆของป่าที่คุ้นเคยและที่นั่นเขายืนรออยู่แล้วนาคินเขาเดินมาช้าๆด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนดวงตาสีดำสนิทส่องประกายความอบอุ่นเจ้าเป็นอย่างไรบ้างอย่ากลัวเลยนะข้าอยู่ตรงนี้แล้วเขาพูดเพียงเท่านั้นแต่เหมือนน้ำเย็นที่ค่อยๆชะล้างความเจ็บปวดทั้งหมดของแก้วนางพิงตัวเขาร้องไห้จนหมดแรงนาคินไม่พูดสักคำแค่โอบไหล่นางไว้ให้แก้วได้ระบายความเศร้าความเจ็บปวดและความหวาดกลัวที่ชาวบ้านมอบให้หลายวันผ่านไปในป่าแก้วนอนใต้ต้นไม้ใหญ่ดื่มน้ำจากลำธารฟังเสียงนกเสียงน้ำไหลและเสียงลมพัดผ่านใบไม้ทุกครั้งที่ความโกรธและความเศร้าโถมเข้ามานาคินจะนั่งข้างๆไม่พูดอะไรแต่การปรากฏตัวของเขาก็ทำให้หัวใจนางค่อยๆสงบลงแก้วเริ่มใช้ชีวิตในป่าเก็บผักเก็บเห็ดปลูกต้นไม้และสร้างที่พักเล็กๆนางเรียนรู้เส้นทางลับของป่าและรู้จักเพื่อนใหม่จากสัตว์ป่าที่นางเคยช่วยไว้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองแน่นแฟ้นขึ้นทุกวันและความทรงจำเรื่องหมู่บ้านแม้ยังเจ็บปวดแต่ก็ไม่ได้ทำให้นางหวาดกลัวอีกต่อไปหลายปีผ่านไปป่าก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นมากแก้วและนาคินใช้ชีวิตอย่างสงบสุขสัตว์ป่าหลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันนกกวางกระรอกและงูหลายตัวกลายเป็นเพื่อนของแก้วที่ไว้วางใจได้แต่แล้ววันหนึ่งอากาศร้อนอบอ้าวผิดปกติประกายไฟจากฟ้าแลบลงกิ่งไม้แห้งตกกระทบพื้นป่าทำให้เกิดเพลิงไหม้ไฟลามอย่างรวดเร็วเผาผืนป่าที่กว้างใหญ่
สัตว์ป่าต่างหวาดกลัววิ่งหนีตายเสียงกรีดร้องของนกป่าเสียงก้าวเหยียบของกวางและสัตว์ต่างๆทั้งเสียงซุกซนของงูหลายชนิดที่ตื่นตกใจทั้งหมดมุ่งหน้าออกจากป่าและแน่นอนว่าบางส่วนวิ่งตรงเข้าสู่หมู่บ้านที่อยู่ขอบป่าชาวบ้านที่เห็นก็แตกตื่นด้วยความตกใจบางคนพบงูพิษเลื้อยผ่านบ้านบางคนเห็นหมาป่าวิ่งเข้ามาในลานบ้านไฟที่ลุกลามจากป่าบางส่วนทำให้หมู่บ้านสั่นสะเทือนความหวาดกลัวย้อนกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่จากมนุษย์แต่จากธรรมชาติที่โกรธแค้นนาคินผู้พิทักษ์ป่าสัมผัสได้ถึงภัยอันตรายพวกเขาเห็นภาพนี้จากริมป่าหัวใจของแก้วเต้นแรงทั้งกังวลและวิตกเกรงว่าสัตว์ป่าจะได้รับอันตรายและชาวบ้านจะมีภัยนาคินจับมือนางแน่นแล้วกล่าวว่าอย่ากลัวไปเลยข้าจะช่วยทุกชีวิตทุกสัตว์และเจ้าจะได้ช่วยด้วยไฟป่าลุกโชนอย่างรวดเร็วเสียงกรีดร้องของสัตว์และมนุษย์ผสมปนเปกันไปทั่วหมู่บ้านทั้งสองเริ่มวิ่งเข้าสู่หมู่บ้านช่วยไล่งูออกจากบ้านช่วยสัตว์ที่ถูกไฟล้อมและไม่มีทางหนีทั้งสองช่วยชาวบ้านให้หลบไฟและป้องกันตัวเองจากควันไฟอย่างปลอดภัยไฟป่าในวันนั้นกลายเป็นบททดสอบอีกครั้งสำหรับแก้วที่ชี้ให้เห็นว่าแม้นางจะถูกชาวบ้านขับไล่แต่หัวใจที่อ่อนโยนและความรู้สึกเมตตาของนางยังคงแข็งแกร่งพอที่จะช่วยชีวิตทั้งคนและสัตว์ไปพร้อมๆกันนาคินยืนขึ้นสูงลมหายใจของเขาเย็นสงบราวกับลมป่าที่ช่วยคลายความร้อนร่างของเขาเริ่มเปล่งแสงบางเบาสีผิวเริ่มแวววาวราวงูศักดิ์สิทธิ์ที่แก้วเคยช่วยในที่สุดความจริงถูกเปิดเผยต่อสายตาของชาวบ้านทุกคนนี่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเขาคือผู้พิทักษ์ป่าที่แก้วเคยช่วยเหลือเมื่อครั้งอดีตในร่างงูจงอางเขาหลุดพ้นจากคำสาปและกลับคืนสู่ร่างมนุษย์แต่ยังคงพลังของป่าที่แผ่รังสีความสงบและปกป้องชีวิตอยู่นาคินส่งสายตาอ่อนโยนมายังแก้วแล้วก็พูดด้วยเสียงต่ำและมั่นคงว่าเจ้าจงอย่ากลัวเพราะความเมตตาไม่เคยทำร้ายใครแก้วจับมือเขาแน่นและทั้งสองก็เริ่มช่วยชีวิตชาวบ้านคอยเรียกสัตว์ต่างๆที่ตื่นตระหนกให้กลับคืนสู่ป่านำเด็กและคนแก่ไปยังที่ปลอดภัยดึงผู้ที่เกือบถูกงูและเปลวไฟทำร้ายออกมาอย่างปลอดภัยทุกอย่างดำเนินไปอย่างชำนาญราวกับทั้งคู่เกิดมาเพื่อปกป้องชีวิตทั้งมนุษย์และสัตว์สายตาของชาวบ้านเปลี่ยนไปทันทีจากความกลัวและความสงสัยเป็นความเชื่อใจและความเคารพพวกเขาเริ่มเข้าใจว่าแก้วไม่ได้เป็นภัยต่อหมู่บ้านและชายป่าผู้แปลกหน้าไม่ใช่โจรไม่ใช่วิญญาณร้ายแต่เป็นผู้พิทักษ์ป่าที่มีหัวใจเมตตาเมื่อไฟสงบลงหมู่บ้านและป่ากลับคืนสู่ความเงียบสงบชาวบ้านจำนวนมากเดินออกมาขอบคุณแก้วบางคนก้มลงกราบด้วยความเคารพและสำนึกผิดที่ครั้งหนึ่งเคยขับไล่นางออกจากหมู่บ้านเด็กๆยืนมองด้วยความชื่นชมและมีผู้เฒ่าเอ่ยขึ้นว่าหญิงสาวผู้มีใจเมตตาและชายป่าผู้พิทักษ์เป็นพรที่หมู่บ้านเราไม่เคยลืมชาวบ้านที่เคยสงสัยเปลี่ยนเป็นความเคารพและซาบซึ้งในความใจดีมีเมตตาที่ไม่หวังผลตอบแทนหลังเหตุการณ์นั้นแก้วและนาคินกลับสู่ป่าพวกเขาเลือกใช้ชีวิตอย่างสงบและเฝ้ามองหมู่บ้านจากร่มเงาไม้คอยช่วยเหลือเมื่อจำเป็นแต่ไม่ปรากฏตัวเด่นชัดความเมตตาและการช่วยเหลือของพวกเขากลายเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันไปเด็กๆฟังแล้วเกิดแรงบันดาลใจในเงาป่าพวกเขาเดินเคียงกันหัวใจของแก้วและนาคินแน่นแฟ้นความรักความผูกพันและความเมตตาที่พวกเขามีต่อทุกชีวิตกลายเป็นแสงสว่างเงียบๆที่ส่องผ่านหมู่บ้านและผืนป่าหลายปีผ่านไปหลังจากไฟป่าครั้งใหญ่ได้สงบลงหมู่บ้านที่เคยดำมืดด้วยเท่าฐานก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาอีกครั้งต้นไม้เล็กๆเริ่มผลิยอดเขียวเสียงนกเริ่มกลับมาในยามเช้าและผู้คนก็เริ่มยิ้มได้มากขึ้นแต่ก่อนที่ความสงบสุขจะยืนยาวภัยร้ายครั้งใหม่ก็ค่อยๆกัดกร่อนเข้ามาโดยไม่มีใครทันตั้งตัวมาปีหนึ่ง
ฝนตกน้อยจนผิดสังเกตเมฆฝนลอยผ่านเหนือเทือกเขาแต่ไม่ตกลงมาเลยพื้นดินเริ่มแห้งแตกระแหงเหมือนรอยแผลลำธารที่เคยไหลแรงยังพอจับปลามื้อเย็นได้กลับแห้งจนเหลือเพียงรอยดินเปียกบางเส้นพืชผลของชาวบ้านเฉาทีละแปลงต้นข้าวโพดแกล้งกรอบจนไม่กล้าเดินผ่านกลัวจะหักล้มเด็กๆเริ่มป่วยจากการขาดน้ำและอาหารเสียงร้องไห้ของแม่ที่อุ้มลูกที่มีไข้สูงกลายเป็นเสียงคุ้นเคยในทุกค่ำคืนของหมู่บ้านแก้วและนาคินรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ภัยธรรมดาพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าต้นน้ำเพื่อสำรวจว่ามีอะไรผิดปกติและเมื่อถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บนเขาสูงบ่อที่ไม่เคยแห้งมาหลายร้อยปีพวกเขากลับพบเพียงพื้นหินแตกและรอยดินแห้งเป็นรอยวงคล้ายเส้นน้ำตานี่มันผิดปกติไม่ใช่เพราะฝนตกน้อยอย่างเดียวน่าคินพึมพำก่อนที่ทั้งสองจะเดินลึกเข้าไปอีกในที่สุดพวกเขาก็พบสาเหตุต้นไม้ใหญ่2 ต้นที่เคยเป็นแหล่งกักเก็บน้ำตามธรรมชาติถูกตัดโค่นโดยฝีมือคนจากนอกหมู่บ้านพวกพ่อค้าที่ลักลอบตัดไม้แอบเข้ามาในคืนไร้พระจันทร์ตัดไม้ไปขายจนระบบน้ำในป่าถูกทำลายน้ำจึงไม่อาจซึมลงดินและสะสมในชั้นหินได้เหมือนที่ผ่านมาเมื่อรู้เช่นนั้นแก้วและนาคินจึงกลับลงไปหาหมู่บ้านทันทีพวกเขาช่วยชาวบ้านอย่างสุดกำลังโดยที่นาคินไม่ใช้เวทมนต์แต่อย่างใดเพราะอยากให้ชาวบ้านได้ตระหนักถึงความสามัคคีและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแก้วและนาคินจัดทีมขุดบ่อน้ำสำรองตรงจุดที่ยังมีความชื้นในดินพาชาวบ้านทำร่องกักน้ำแบบโบราณที่เรียนมาจากผู้เฒ่าในป่าส่วนหนึ่งซ่อมฝายเก่าๆที่ถูกทิ้งร้างให้กลับมาใช้ได้อีกครั้งทั้งสองแบ่งหน้าที่ให้เด็กๆที่ยังแข็งแรงและผู้ใหญ่ช่วยกันลำเลียงน้ำจากจุดที่ยังเหลืออยู่มากมากักเก็บไว้สำหรับทุกคนและที่สำคัญพวกเขานำชาวบ้านลุกขึ้นไล่พวกพ่อค้าไม้เถื่อนออกจากป่าเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นคนทั้งหมู่บ้านร่วมมือกันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแม้จะเหนื่อยจนหลังแทบหักแต่ทุกคนก็ทำด้วยความหวังว่าฤดูฝนหน้าจะไม่สายเกินไปในค่ำคืนหนึ่งเมื่อทุกคนพักเหนื่อยรอบกองไฟแก้วและนาคินนั่งอยู่ด้วยกันกับพวกเขาถึงแม้จะลำบากแต่ทั้งสองก็เลือกที่จะอยู่เคียงข้างชาวบ้านแล้วนางก็พูดเสียงเบาๆว่าป่าคือชีวิตของหมู่บ้านหากเราไม่ช่วยป่าก็อาจไม่ช่วยเราได้แต่หากเราดูแลกันและกันไม่ว่าจะเป็นคนหรือธรรมชาติสิ่งนั้นก็จะดูแลเรากลับเราจะรอดไปด้วยกันอย่างแน่นอนคำพูดนั้นทำให้หลายคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่เพราะทุกคนรู้ดีว่าตอนนี้นางไม่เพียงเป็นผู้พิทักษ์ป่าของภูเขาเท่านั้นแต่หากยังเป็นผู้พิทักษ์ของคนทั้งหมู่บ้านอีกด้วยฤดูกาลผ่านไปอย่างเชื่องช้าเหมือนธรรมชาติเองก็กำลังกลั้นหายใจอยู่พร้อมกับชาวบ้านทุกคนเฝ้ารอเมฆฝนเฝ้ารอเสียงน้ำเฝ้ารอปาฏิหาริย์และแม้จะเหน็ดเหนื่อยจากการซ่อมฝายการขุดบ่อและการดูแลเด็กที่ป่วยแต่ไม่มีใครยอมแพ้เพราะพวกเขามีความหวังเดียวกันป่าจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งคืนหนึ่งลมเย็นพัดมาเป็นสัญญาณเมฆฝนเริ่มก่อตัวช้าๆเหนือยอดเขาฟ้าครามที่เคยแผ่วแห้งกลับเริ่มทึบลงราวกับถูกระบายด้วยหมึกสีเทาผู้เฒ่าพึมพำว่าลมทิศนี้เป็นลมเรียกน้ำและในคืนเดียวกันนั้นเองฟ้าผ่าลงกลางป่าเสียงดังก้องเหมือนคำประกาศของพื้นดินก่อนที่เม็ดฝนเม็ดแรกที่ทุกคนรอคอยมานานจะหล่นลงกระทบหลังคาหญ้าคาเบาๆจาก1 เม็ดฝนกลายเป็น100ก็หล่นลงมาเป็นสายฝนจากผืนฟ้าเสียงดีใจดังทั่วหมู่บ้านบางคนถึงกับร้องไห้ออกมาโดยไม่อายใครเด็กๆออกมายืนรับฝน
เหมือนรับของขวัญที่ฟ้าส่งมาให้ หลังฝนตกต่อเนื่องหลายวันน้ำในลำธารเล็กๆที่เคยแห้งจนเห็นหินก็เริ่มขังเป็นสายยาวก่อนจะไหลสู้เป็นริ้วน้ำใสสัตว์ป่าออกมาดื่มน้ำเสียงนกเริ่มกลับมาร้องเหมือนบทเพลงแห่งการฟื้นตัวพืชผลที่เหลือรอดก็ฟื้นคืนใบข้าวโพดที่แห้งกรอบกลับตั้งตัวขึ้นเล็กน้อยราวกับพยายามยิ้มให้แสงแดดชาวบ้านเริ่มหว่านเมล็ดพืชใหม่ด้วยความเชื่อว่าครั้งนี้ป่าจะไม่ทอดทิ้งพวกเขาอีกและผู้ที่ทุกคนคิดถึงมากที่สุดคือผู้พิทักษ์ป่าทั้งสองแก้วและชายแปลกหน้านาคินเมื่อฝนกลับมาชาวบ้านต่างก็ไปหาผู้พิทักษ์ป่าที่กระท่อมไม้บนเนินเขาเพื่อบอกข่าวดีและขอบคุณพวกเขาแต่เมื่อมาถึงกลับพบเพียงประตูไม้ไผ่ที่เปิดเอาไว้กองไฟเล็กๆที่มอดลงและรอยเท้าที่มุ่งเข้าไปในผืนป่าลึกผู้เฒ่าคนหนึ่งยิ้มอย่างรู้ดีและพูดว่าผู้ที่รักป่ามากกว่าโลกมนุษย์เมื่อป่าฟื้นพวกเขาก็ย่อมกลับไปอยู่กับมันเสมอไม่มีใครพบผู้พิทักษ์ป่าทั้งสองอีกเลยหลังจากวันนั้นแต่สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้ไม่ใช่เพียงความทรงจำแต่คือความคิดความจริงใจและความสามัคคีที่ทำให้หมู่บ้านรอดพ้นทุกภัยครั้งใหญ่มาได้หลายปีต่อมาเด็กๆที่เคยป่วยเพราะภัยแล้งโตขึ้นเป็นชายหญิงแข็งแรงบางคนกลายเป็นผู้เฝ้าดูแลฝายบางคนเป็นผู้สอนเรื่องการรักษาป่าให้รุ่นถัดไปและทุกปีเมื่อฝนแรกตกลงมาชาวบ้านมักจะยกมือไหว้ไปทางป่าต้นน้ำบนยอดเขาพร้อมพูดว่าขอบคุณผู้พิทักษ์ป่าทั้งสองบางคืนชาวบ้านพูดกันว่ามองเห็นเงาของหญิงชายคู่หนึ่งบนเนินเขาบางคนเล่าว่าได้ยินเสียงฝีเท้าและเสียงพูดคุยเบาๆในป่าหลังฝนหยุดแต่ไม่มีใครหวาดกลัวเพราะสำหรับพวกเขาแล้วทั้งสองนั้นคือผู้ที่ช่วยให้หมู่บ้านมีชีวิตรอดมาจนทุกวันนี้เรื่องราวของทั้งสองกลายเป็นตำนานเล่าขานที่ไม่มีวันลืมตั้งแต่วันนั้นเสียงลมในป่าเสียงสัตว์และสายน้ำเสียงผู้คนอีกมากมายยังคงเล่าขานถึงหญิงสาวผู้มีจิตใจอันดีงามและชายผู้พิทักษ์ผืนป่าตลอดกาล